อมขนาดนี้เนาะหอมขนาดคุณทำอย่างนี้นี่เองโอ้ยลืมไข่เจ๊ลืมไข่ใส่ได้เลยมันต้องใส่ไข่ด้วยกะไปใส่ได้จะได้ใส่ไหมหานี่เฮ้ยมั้งขั้นตอนหลังตอกไข่ใส่ลงไปทีแรกใส่กล่องซ้อ๋อคนที่ใส่ก่อนอันนี้ลืมไปย้ำเชฟเขาล้ำแล้ว นี่ซูเปิดคือไข่ซูมันลืมให้เขาหมายอมครับปกติมันใส่ไข่ด้วยกันคุณมาซีมันเขาต้มมันปั้งไปไหมำ